จากในคลิปก่อนที่ผมได้แชร์แนวทางการเทรดด้วยเทคนิค scalping ก็มีคำถามจากเพื่อนๆเข้ามาว่าสามารถถือยาวๆหลักพันจุดได้ไหมในคลิปนี้ผมก็เลยมาเปิดให้ดูทีละสเต็ปวิธีเทรดทองบนมือถือเก็บกำไรถึง 5,000 จุดแบบใหม่ที่ผมยังไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนโดยก่อนจะเข้าเนื้อหาเราต้องมีบัญชีเทรดกันก่อนโดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะใช้บล็อก XM ที่เปิดมานานกว่า15ปีกราฟเสถียรมีโบนัสเงินให้เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นโดยการลงทะเบียนง่ายๆสามารถทำตามได้เลยหลังจากคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เข้ามาหน้าระบบ XM ติ๊ก3ขีดขวาบนกดเริ่มต้นเลยก็ให้เลือกประเทศไทยกรอกอีเมลของเราและตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยส่วนรหัสพันธมิตรจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ส่วนตัวผมแนะนำให้ใส่นะเวลามีโบนัสเงินคืนหรือว่าสิทธิพิเศษต่างๆก็จะได้รับด้วยนั่นเองซึ่งในคลิปนี้นะก็จะมีรหัสพันธมิตรนะก็จะแนะนำให้กรอกเป็น MTT 123หลังจากนั้นกดติ๊กถูกลงทะเบียนกันได้เลยทีนี้หลังล็อกอินมาแล้วเราก็จะมาเปิดบัญชีจริงในการเทรดกันให้กดตรงบัญชีเลือกบวกกดบัญชีจริงเลือกเป็น MT5 ประเภทบัญชีเริ่มต้นแนะนำเป็น Standard ส่วน Leverage 1 ต่อ 1,000 สกุลเงิน USD และที่สำคัญรหัสพันธมิตรอย่าลืมกรอก MTT 123เพื่อให้ได้โบนัสสิทธิพิเศษแล้วติ๊กถูกดำเนินการต่อแล้วตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยหลังจากเปิดพอร์ตแล้วเราก็สามารถเติมเงินฝากเงินผ่านช่องทางเหล่านี้ได้เลยที่ง่ายที่สุดในตอนนี้ผมก็จะแนะนำเป็น Mobile Banking เลือกธนาคารจำนวนเงินที่ฝากแล้วติ๊กถูกสแกน QR Code ให้เรียบร้อยแค่นี้ก็เป็นการเติมเงินเข้าพอร์ตได้แล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะมาหน้าจัดการเลือกข้อมูลบัญชีหน้านี้ก็จะแสดงข้อมูลเซิร์ฟเวอร์หมายเลขเทรดที่เราจะนำไปล็อกอินบนแอป MT5 นั่นเองก็สามารถโหลดผ่าน App Store Play Store หลังจากนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์เชื่อมกับ XM แล้วกรอกลงชื่อเข้าใช้หมายเลข ID เทรดแล้วรหัสผ่านที่ตั้งมาแค่นี้ก็เป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อยสามารถเริ่มต้นเทรดได้แล้วนั่นเองสำหรับแนวทางเทคนิคที่ผมใช้จะเป็นการเทรดตามเทรนระยะสั้นๆโดยการตั้งค่ากราฟเข้ามาเลือกซิกแซกแล้วเซตค่าตามนี้เลย5 5 3แล้วรูปแบบสีเลือกตามสีที่ชอบได้เลยหลังจากนั้นกดบันทึกขวาบนแค่นี้ก็เป็นการเซตอินดิเคเตอร์ที่จะใช้เทรดในคลิปนี้แล้วนั่นเองเรามาดูออเดอร์จริงในการเทรดวันนี้กันนะครับก็อย่างแรกเปิดกราฟมาต้องดูรูปแบบเทรนให้ออกก่อนซึ่งทริคที่ผมใช้ในการหารูปแบบเทรนของสวิงซิกแซกเนี่ยง่ายมากก็คือให้เพื่อนๆนับย้อนหลัง10สวิงล่าสุดนะครับก็ลองดูนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชัดเจนนะฮะช่วงนี้รูปแบบกราฟกำลังไต่ระดับขึ้นอยู่นั่นเองโดยถ้าหากเพื่อนๆเปิดกราฟมาครั้งแรกแล้วดูเทรนไม่ออกผมแนะนำเลยอย่าพึ่งเทรดเด็ดขาดเพราะว่าหากเรามีความลังเลแล้วก็ยังไม่มั่นใจในรูปแบบเทรนที่เราจะใช้เทรดเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีความผิดพลาดตามมาแล้วก็จะทำให้เราแพ้ได้บ่อยดังนั้นพยายามมองหารูปแบบเทรนที่ชัดเจนให้ออกก่อนนั่นเองนะครับเมื่อได้เทรนชัดเจนแล้วเราก็มองหาสวิงล่าสุดว่าโดนทำลายไหมอย่างตอนนี้เนี่ยผมก็เอาเส้นสีขาวเนาะหรือว่าเส้นแนวนอนมาไว้ตรงนี้นะครับก็คือสวิงล่าสุดตรงนี้โดนทำลายเป็นที่เรียบร้อยหรือว่าเกิดการบอสขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นสเต็ปต่อมาผมก็จะหาโซนเข้าเทรดแล้วโดยจะใช้ฟิโบเข้ามาช่วยนะครับอย่างจังหวะนี้เนี่ยผมใช้ฟิโบตีจากจุดโลด้านล่างนะฮะตรงนี้ขึ้นไปหาจุดไฮด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็จังหวะนี้กราฟลงมาต่ำกว่าเลเวล 38.2 แล้วผมก็ทำการกดเทรดขึ้นไปก่อน1ออเดอร์นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ตั้งในส่วนของ buy limit เอาไว้ตรง50แล้วก็ 61.8 เป็นโซนเทรดสุดท้ายสำหรับในส่วนของเซตอัพเทรดขาขึ้นแล้วก็โซน hedging นะ 78.6 ตรงนี้ผมก็ลากออเดอร์มาไว้นะฮะแล้วก็ตั้ง TP ตรงเลเวล100ด้านล่างหลังจากนั้นก็ปรับขนาดหลอดไซส์ให้เท่ากับในส่วนของ buy limit ที่ใช้ก็จะใช้ประมาณ 0.15 นะแล้วก็ที่สำคัญเลยเพื่อนๆอย่าลืมนะตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น sell stop ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อที่จะใช้ในส่วนของการ head my buy ด้านบนเวลาที่กราฟผิดทางแล้วก็ในส่วนของ my buy limit ผมก็จะตั้ง SL ไว้ตรงเลเวล100ด้านล่างตรงนี้
ไว้ทั้งหมดเลยนะเวลาที่กราฟผิดทางจริงๆแล้วก็ลงมาเราก็จะได้ปิดรวบแล้วก็จบในส่วนของเซตอัพนี้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดลักษณะในตอนนี้นะฮะกราฟลงมารับได้โซนเดียวตรง 38.2 แล้วก็มีการพุ่งขึ้นกระชากไปถึงในส่วนของโซนเลเวล 11.8 นะผมก็จะทำการลากในส่วนของ SL มากันหน้าทุนตรงนี้เอาไว้ก่อนเลยเพื่อที่จะปิดประตูขาดทุนสลับออเดอร์นี้ 100% นั่นเองซึ่งตามแนวทางในการเทรดเซตอัพนี้นะถ้าเกิดว่าได้ออเดอร์เดียวนะผมก็จะปิดในส่วนของโซนเลเวล0ด้านบนนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ตั้งในส่วนของ TP เอาไว้ก็เข้ามาตรงนี้นะฮะแล้วก็กดปิดสถานะกำไรเลยนั่นเองนะจริงๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะถือต่อก็ได้นะแต่ส่วนตัวผมจะปิดไปก่อนนะเพราะว่าจะได้เปิดสวยๆในส่วนของออเดอร์แรกของวันนี้เลยแล้วก็ต่อเนื่องกันเลยนะเปิดกราฟมาอีกทีโอ้โหแท่งเทียนนะมีการพุ่งขึ้นไปลักษณะนี้เลยซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ปิดไปก่อนนะอาจจะบวกกำไรเพิ่มมาแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราทำตามแผนแล้วก็เซตอัพที่ใช้นะแบบนี้อาจจะมองว่าเป็นการขายหมูหรือเปล่าคิดแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวนะผมก็จะปิดกำไรไปก่อนนะดีกว่าที่เราจะปิดขาดทุนนะผมคิดแบบนี้นะครับอย่างในตอนนี้เนี่ยก็เข้ากับเซตอัพเราเลยเพราะว่ามีการเกิดบอสใหม่นะแล้วก็ตอนนี้สวิงไฮด้านบนนะมีการเกิดแท่งแดงลงมาเรียบร้อยแล้วผมก็จะใช้ฟิโบเข้ามาช่วยเหมือนเดิมเลยตีจากจุดโลขึ้นไปหาจุดไฮแล้วก็วางบายลิมิตเอาไว้ตรง 38.2 50 61.8 แล้วไม้เฮดจิ้งวางไว้โซนเดิมเลย 78.6 TP ก็ไว้ด้านล่างเลเวล 100 อย่าลืมนะเปลี่ยนเมนูตรงนี้ให้เป็นเซลล์สต็อปด้วยหลังจากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมเลยในส่วนของ buy ทั้ง3ออเดอร์ตรงนี้ก็จะตั้ง SL เอาไว้ตรงเลเวล 100 ซึ่งผมก็จะตั้งตรงจุดเดียวกันทั้งหมด3ออเดอร์เพื่อที่เวลาผิดทางกราฟจะได้ปิดรวบแล้วก็จบในส่วนของเซสชั่นเซตอัพนี้เอาล่ะเปิดกราฟอีกทีโอ้โหลงมารับ 38.2 แล้วก็ to the moon เลยนะซึ่งวันนี้เนี่ยกราฟวิ่งค่อนข้างแรงนะครับก็จังหวะนี้ผมไม่ได้เฝ้าจอนะโดยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับก่อนหน้านี้เซตอัพที่ผ่านมานะผมไม่ได้ตั้ง TP เอาไว้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมรอคอยจังหวะนี้นั่นเองโดยผมให้ทริคเสริมที่จะมาใช้หลังๆนี้ผมก็จะพยายามปรับให้มันสามารถรันเทรนได้โดยการไม่ต้องตั้ง TP แล้วก็ปิดกราฟไป 15-30 นาทีหลังจากที่เราตั้งเซตอัพไม้เฮดจิ้งเป็นที่เรียบร้อยซึ่งอย่างในจังหวะนี้เนี่ยกราฟขึ้นไปสูงมากแล้วดังนั้นผมจะลากในส่วนของไม้ SL มากันหน้าทุนเอาไว้ตรงบริเวณจุดบอสล่าสุดก็คือสวิงไฮก่อนหน้านี้ที่โดนทำลายไปแล้วก็ในส่วนของออเดอร์ด้านล่างที่เหลือนะผมก็จะลบออกทั้งหมดเลยหลังจากนั้นแป๊บเดียวเองนะครับมีการพุ่งขึ้นไปอีกแล้วนะสามารถชนะในส่วนของสวิงไฮจุดนี้ขึ้นไปได้นะหรือว่าเกิดบอสใหม่ผมก็จะทำการเซตอัพเดิมเลยนะก็จะใช้ฟิโบนะตีจากจุดโลขึ้นไปหาจุดไฮตรงจุดนี้เพราะว่ามีการปิดแท่งแดงลงมาได้แล้วนั่นเองหลังจากนั้นตั้งเหมือนเดิมเลยนะวางตรงบายลิมิตเอาไว้ตรง 38.2 50 แล้วก็ 61.8 แล้วตั้งในส่วนของไม้เฮดจิ้งไว้ตรง78.6 TP นะเอาไว้ตรงด้านล่าง 100 แล้วก็อย่าลืมนะโซนนี้ต้องเป็นเซลล์สต็อปนะครับถ้าเกิดว่าเราเทรดเป็นขาขึ้นแล้วก็ออเดอร์บายลิมิตทั้ง3ออเดอร์ตรงนี้ตั้ง SL เอาไว้ตรงเลเวล 100 ด้านล่างตรงจุดเดียวกันทั้งหมดเหมือนเดิมเลยนะฮะA few minutes later โอ้ในจังหวะนี้กราฟลงมาโดน SL ตรงเลเวล 100 ด้านล่างทั้ง3ไม้เลยนะฮะก็ถือว่ากราฟย่อลงมาพอดีนะแต่ไม่เป็นไรนะเรายังมีในส่วนของไม้บายด้านล่างตรงจุดนี้อยู่ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยมาโดน SL นะทำให้พอร์ตตอนนี้ติดลบอยู่ประมาณ23เหรียญจากออเดอร์แรกที่เราได้กำไรมานะฮะซึ่งก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วก็เราก็ยังมีไม้ที่กำลังรันเทรนอยู่ก็คือไม้ตรงนี้นะฮะตอนนี้ก็บวกมาประมาณ60กว่าเหรียญยังไงตอนนี้เราก็ยังกำไรอยู่นั่นเองถ้าเกิดว่าปิดในส่วนของไม้ตรงนี้ก็ไปลบกับยอดประมาณ23เหรียญนะพอร์ตเราก็ยังบวกมาประมาณ40กว่าเหรียญอยู่นะฮะแต่ผมยังไม่ถึงเป้าหมายของวันนี้นะครับก็จะทำการเทรดต่อนะซึ่งจังหวะนี้เนี่ยกราฟมีการทำช็อคหรือว่าเปลี่ยนรูปแบบเทรนเพราะว่าชนะในส่วนของสวิงจุดโลตรงนี้ได้นะฮะแต่ผมก็จะเน้นเทรดขาขึ้นเพราะว่าตอนนี้เรารันเทรนในขาขึ้นอยู่แล้วก็แนวโน้มหลักของกราฟเนี่ยจากที่เรานับสวิงมานะตอนนี้ถ้าหากว่าเน้นเทรดอัพเทรนจะมีโอกาสที่สามารถทำกำไรได้มากกว่านั่นเองดังนั้นผมก็จะรอนะโดยที่เพื่อนๆสังเกตดูนะผมใช้เส้นแนวนอนนะฮะเอาไว้ตรงจุดสวิงไฮด้านบนล่าสุดตรงนี้
เพื่อที่จะรอให้กราฟขึ้นไปชนะสวิงไฮตรงนี้แล้วหลังจากนั้นผมก็จะเทรดเซตอัพเดิมนะฮะเอาละตอนนี้เปิดกราฟอีกทีโอ้โหพุ่งขึ้นไปลักษณะนี้เลยนะก็สามารถชนะในส่วนของสวิงไฮที่เรารอคอยนะตรงเส้นสีขาวตรงนี้นะหลังจากนั้นผมก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะจะใช้ฟิโบเข้ามาช่วยนะครับก็จะตีจากจุดโลขึ้นไปหาจุดไฮด้านบนนะครับเพราะว่าตอนนี้กราฟก็ทำทรงลงมาถึงโซนเข้าเทรดเรียบร้อยแล้วผมก็ทำการกดเทรดขึ้นไปก่อนเลยนะก็ถือว่าได้จุดที่โอเคเลยนะฮะตรงเลเวล50พอดีแล้วก็ตั้ง buy limit เอาไว้รอตรงเลเวลสุดท้าย 61.8 หลังจากนั้นเนี่ยกราฟมีการย่อลงมาอีกนิดนึงนะผมก็ทำการกดย้ำขึ้นไปอีก1ออเดอร์นะฮะก็หลักๆเลยนะผมก็จะเน้นเทรด3ไม้ต่อ1เซตอัพนะครับก็คือตรงโซน 38.2 50 แล้วก็ 61.8 แต่จังหวะนี้เนี่ยกราฟลงมาถึงในส่วนของโซน 50 แล้วก็ดูจากทรงอาจจะไม่ลงมาอีกนะก็กลัวตกรถก็เลยกดขึ้นไปอีก1ออเดอร์นะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นแล้วก็ตั้งหมาย hedging ตรงเลเวล 78.6 นะครับ EP ก็เอาไว้ตรงด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะเลเวล 100 แล้วอย่าลืมนะฮะตรงนี้เปลี่ยนเป็น sell stop ด้วยนั่นเองแล้วตั้งหลอดไซส์ตามขนาด buy limit ที่เราใช้เทรดเลยหลังจากนั้นก็มาจัดการในส่วนของ SL ไม้ buy limit ผมก็ลากมาไว้ตรงเลเวล 100 ด้านล่างเช่นกันนะทั้ง3ออเดอร์เลยนะฮะลากมาไว้ตรงจุดเดียวกันทั้งหมดเลยเพื่อที่จะเป็นจุดจบนะหรือว่าจุดที่จะปิดรวบทั้งหมดเวลาที่กราฟผิดทางนะครับสำหรับออเดอร์ในโซน 78.6 ถ้าหากว่ากราฟทำงานแล้วแต่ไม่สามารถปิดจบได้ตามแผนเราก็สามารถตั้ง SL และ TP ขึ้นมาจัดการไม้ hedging ได้อีกรอบตรงเลเวล 23.6 วิธีนี้จะช่วยควบคุมความเสี่ยงไม่ให้ขาดทุนแบบบานปลายซึ่งหากเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ผมก็ทำไว้ให้อย่างละเอียดแล้วนะครับอย่างในตอนนี้เนี่ยกราฟก็สามารถลงมารับได้ถึง2ออเดอร์แล้วก็มีการพุ่งขึ้นไปลักษณะนี้เลยซึ่งผมก็เข้ามาที่หน้าซื้อขายนะก็เป้าตรงนี้นะฮะผมจะปิดตรงที่300เหรียญตอนนี้ก็ถึงแล้วนะกดไปที่3จุดตรงนี้แล้วก็ปิดสถานะทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะก็ปิดรวบทีเดียวเลยนะฮะเพราะว่าผมพอใจแล้วสำหรับกำไรในวันนี้ซึ่งก็ถือว่ารันเทรนมาค่อนข้างไกลเหมือนกันนะถ้าหากว่าวัดจุดเริ่มต้นแล้วก็มาถึงจุดปิดเนี่ยประมาณ 4,900 กว่าจุดเลยนะแต่ถ้าหากว่าวัดถึงจุดสวิงไฮด้านบนนะประมาณ 5,800 กว่าจุดเลยนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็คืออีกไอเดียหนึ่งในการรันเทรนแบบฉบับ scalping เทรดสั้นแต่เก็บยาวนะฮะซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะที่กราฟวิ่งแรงแต่หากว่าวันไหนที่กราฟวิ่งเฉยๆเอื่อยๆเพื่อนๆก็สามารถใช้ในส่วนของเซตอัพเดิมได้เลยโดยการตั้ง SL แล้วก็ TP เอาไว้ตรง 11.8 นะครับแต่วันนี้ถือว่าโชคดีนะที่กราฟวิ่งแรงแล้วก็ผมไม่ได้ตั้ง TP นะมันก็เลยทำให้เกิด Big Shot นะหรือว่าระยะที่ไกลพอสมควรนะครับซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากใช้วิธีนี้ก็ใช้ได้นะแต่อย่าลืมนะฮะตั้งในส่วนของ SL หน้าทุนด้วยยังไงก่อนที่เราจะไปเทรดจริงนะลองบัญชีทดลองก่อนนะหรือว่าใช้เงินทุนน้อยๆนะครับเพื่อที่จะทดสอบดูว่าเราเหมาะกับวิธีนี้หรือไม่และถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาอยู่หน้าจอแต่อยากเทรดแนวทางในคลิปนี้จริงๆผมก็มีในส่วนของกลุ่ม Signal Alert แจ้งเตือนในการหาจุดบอสแล้วก็ช็อคตอนที่กราฟสามารถชนะสวิงก่อนหน้าได้โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเฝ้าจอรอเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยสุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมก็ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะฮะและที่สำคัญเลยถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีใหม่อย่าลืมนะใส่รหัสพาร์ทเนอร์ MTT 123ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะก็สามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมก็จะอ่านแล้วก็จะตอบกลับทุกคอมเมนต์เลย